雨水冷洗情不會淡，猛風再吹而不散。愁雲和月之間也不孤單，你足已傾城的兩眼，教花與草還璀璨。然而眉目彷彿飄散，有一絲慨嘆。流水透刺出我倆，沿路滿布風霜也雪亮。天空灰暗，愛得到了驚訝。世間什麼愛叫常見？你今蓮花陣似紅蝴蝶，飽經挫折，傷口淌血都不知會磨滅。世間什麼愛叫常見？主宰絕望仍力竭。留守最尾一起，打破力竭。喂นี่อย่าเข้ามานะทหารจริงจะเข้าเมืองแล้วถ้าเจ้าทำอะไรข้าจะถูกตัดหัวหูหยินเซ่หูหยินเซ่ไฉเจียวตามหาหูหยินสี่ใช่ไหมอยากรู้ไหมนางอยู่ไหนเจ้ารู้ว่านางอยู่ไหนนะหูหยินสี่อยู่ไหนทำไมเขาต้องบอกเจ้าด้วยจะบอกไหมนี่ได้เอางี้มีเงินไหมมีเท่าไหร่เอามาให้ข้าแล้วข้าจะบอกข้ามีแค่นี้บอกเปล่าข้าดูแลคนที่เป็นโรคที่บ้านชาวไร่ทิศตะวันออกทั้งโจรหอกยาวใกล้ตายอยู่ที่นั่นคนที่ป่วยใกล้ตายก็อยู่ที่นั่นด้วยข้าเห็นคนหนึ่งเหมือนหูหยินสี่ตอนนี้มีขาอยู่ข้างเดียวถูกระเบิดจนขาขาดเป็นคนพิการก่อนที่ข้าจะมาข้าเห็นนางนั่งร้องเหมือนคนจะสิ้นใจโอ้ผู้หญิงเซ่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 อยู่ไหนผู้หญิงเซ่ผู้หญิงเซ่ผู้หญิงเซ่ผู้หญิงสี่ผู้หญิงสี่หมอไปหลังช่วยด้วยหมอไปหลังช่วยด้วยเมืองแมนแดนสันติอุซีเกิดใหม่แล้วอุซีเกิดใหม่แล้วยินดีต้อนรับทหารชิงชนะสงครามคืนประเทศให้ข้าโจรหอกยาวให้หมดคืนประเทศราชวังชิงของข้ามายินดีต้อนรับไปทับสู่ได้เท้าหลินไปทับสู่ได้เท้าหลินผู้หญิงใหญ่ผู้ชายใหญ่พวกเจ้าคงลำบากโจรหอกยาวทำร้ายชาวบ้านอูซีพวกเราต้องลำบากมากไม่เป็นไรแล้วพวกเจ้ากลับไปที่ศาลกับข้าก่อนค่ะดียินสิออกมาทำไมศีรษะท่านกระทบกระเทือนหมอไปท่านพักผ่อน
ไม่งั้นจะอาเจียนได้ ไม่เป็นไร ข้าดีขึ้นมากแล้ว หมอไปหลังบอกว่า คนเลวแซ่หลินส่งทหารไปเฝ้าทางออก เพื่อตามหาพวกเรา อาจมาถึงที่นี่ ข้ารู้แล้ว ผู้ช่วยหมอไปหลางบอกข้าเฮ้ยชาตินี้ของข้าใช้ชีวิตเต็มที่แล้ว เคยลี้ภัย เป็นผู้จัดการ3 เป็นเท่าแก่ใหญ่ รับราชการก็เคย ต่อไปอาจเป็นผีหัวขาด ข้าเองก็บอกตัวเอง ชีวิตคนเราจะมี10 ปีกี่ครั้งสำคัญต้องสะใจ เรามาเป็นผีหัวขาดด้วยกัน โอยิสีคิดอะไรอยู่ เรื่องตลกเหรอ ข้าคิดว่าเจ้าร้ายมาก ข้าดุร้ายเหรอ ร้ายยังไง เฮ้ยโอ้หยินสิเดี๋ยววันนี้กลับไปแล้วข้าจะคิดให้ดีๆ คิดให้รอบคอบ อย่าไล่ข้าออกได้ไหม ข้าไม่เคยคิดไล่เจ้าออก ข้าไม่ได้ต้องการให้เจ้าไป ข้าหวังดีกับเจ้านะ ขอโทษหูหยินสีข้าทำให้ท่านเสียหน้า ท่านไม่ชอบให้ใครพูดว่าพักหูหยินสีข้าต้องไม่พูดพักหูหยินสีพักหูหยินสี ใช้จิว ใช่เจ้าคนเดียวที่ลำบาก หลายเดือนก่อนข้าจะเป็นคนใช้ ข้าก็เคยลำบาก ข้าเคยไม่มีจะกิน ข้าหวังเจ้าพัฒนาขึ้น อยากรองหัวหน้า ผู้จัดการ ผู้จัดการ4 ผู้จัดการ3 สุดท้ายมีข้าวสารมากมายขนกลับบ้านเกิด ผมกับที่หวังเอาไว้ ใช่ แล้วเจ้าหนีไปทำไมไฉจิวเจ้าชอบทำอะไรตรงข้ามกับข้า ครั้งนี้ข้าอยากให้เจ้าไป ข้าอยากให้เจ้าไปให้ไกลๆ เพราะข้าไม่อยากให้เจ้าตาย แล้วเจ้ากลับมาทำไม ตอนนี้เจ้ากับไห่ถังคุณจะไปถึงเทียนจินแล้ว แล้วเจ้ากลับมาทำไม เจ้ากลับมาอีกทำไม ผู้หญิงสี่ฉายจิว ไม่เจอกันซะนาน เอาตัวไป ไป ไฉจิว ไม่ต้องห่วง ถึงข้าจะถูกตัดหัว ข้าก็จะสั่งให้ปี้จังขนข้าวสารไปบ้านเกิดเจ้า ผู้หญิงสิ ไปได้แล้ว อย่าพูดมาก ไปได้แล้ว ข้าพูดอีก2 คำจะได้ไหมข้าพูดคำไหนคำนั้น ข้าเป็นคนพักครูหยินซีถึงต้องถูกตัดหัว ข้าก็เป็นผีของพักครูหยินซี สาร ได้เท้าหลิน แต่เท้าหลิน ได้เท้าหลิ ท่าน น ปีจึงเดือนหน้าครบรอบวันเกิดท่านข้านำของขวัญมาให้ ใช่จ้ะไว้ เท้าพวกเขาวิ่งเข้ามา พวกเจ้าออกไปก่อน ครับ แต่เท้าหลิน ได้เท้าหลิน ฮะ แม่ใหญ่ เอางี้ เราถอยกันคนละก้าว30%ร้อยละ30 ก็ได้130ตกลงตามนี้ อืม พูดเรื่องอะไร130อะไร น้องชายได้เท้าหลินสนใจทำการค้าขาย ท่านแม่คิดว่าเขามีความสามารถ แบ่งหุ้นให้เขา30ให้เขาร่วมแรง ดูแลชิ่งฟงเหนียน อืม พี่เจะคนแล้วที่พวกนี้เป็นเรื่องเนื้อของท่านพ่อ ถอยไปเถอะ ได้เท้าหลิน ท่านเป็นเพื่อนกับท่านพี่มานาน ท่านทำแบบนี้เหมือนปล้นชิงทรัพย์สินท่านพี่ชัด แล้วท่านไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ เพราะเป็นคำสั่งของท่านพ่อ คำสั่งท่านพ่อเจ้าคือเอาชิ่งฟงเหนียนให้เจียงปี้เหวินดูแล นอกจากขังเปาฉีมีความผิดที่ร้ายแรง และตอนนี้ขังเปาฉีจะถูกตัดหัว
ก็แสดงว่าตอนนี้นางมีความผิด น้องสีจะไม่ถูกตัดหัว ผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงขายชาติยังเป็นสุนัขรับใช้โจรหอกยาว ไม่ตัดหัวนางฟ้าดินไม่ยอม เจ้า ทำไมจะตอบข้าเหรอ ถอยไป โอ๊ย ใต้เท้าหลิน ถ้าหากท่านตัดหัวน้องสีท่านจะเป็นศัตรูกับคนทั้งอูสีน้องสีเป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่ง บังคับเหิงเกิงรถค่าขนส่งนำพาชาวเมืองพ้นจากภัยพิบัติแมลง ไม่เคยให้ใครหิวตาย แต่ท่านจะตัดหัวนางได้เลยท่านตัดหัวข้าก่อน ตัดหัวชาวบ้านทั้งอูซีเลย ท่านแม่ ไปหาคนที่แม่สีเคยช่วยเขียนคำร้องเขียนเป็นหมื่นคนให้ช่วยแม่สีถ้าเขาไม่ยอมรับเราก็จะไปฟ้องถึงเมืองหลวงฟ้องถึงฮ่องเต้ ข้าจะฟ้องท่านด้วย ไปเถอะ พวกบ้า อูซี สามใครกล้าบังอาจพวกเจ้ามาทำอะไร ใต้เท้าหลินหนังสือคำร้องหมื่นคนเรื่องท่านตัดหัวแม่สีชาวบ้านทั้งอูซีจึงรวบรวมชื่อหมื่นคนขอร้องแทนแม่สีให้ความยุติธรรมเธอใต้เท้ารับ พวกเจ้ารู้ไหมทางเป่าชี้ทำผิดยังไง ความผิดก่อกบฏ ความผิดนี้มีโทษสถานเดียวต้องตัดหัวราชสำนักไม่ฆ่าพวกเจ้าทั้งครอบครัวถือว่ามีเมตตาแล้ว ไล่ไปให้หมด ครับ ไล่ไปเอา ถ้าคนดีฟ้าดินไม่ยอม คนดีคนดี ถ้า ไม่ คน ย ดี อม ฟ้าดินไม่ยอมถ้าคนดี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 ฟ้าดินไม่ยอมคุณตอบว่าคนดีฟ้าดินไม่ยอมฟ้าดินไม่ยอมอยู่ยินเฟ ผู้หญิงสีแม่นางไหถังหมอไปหลาง เจ้าไปเทียนจินแล้วไม่ใช่เหรอ กลับมาได้ยังไง ทหารเมืองแมนกลัวว่าข้าจะมีอันตรายไม่ให้ข้ากลับ บังคับให้ข้าไป จนถึงเฉิงโจวฉวยโอกาสที่พวกเขาเผลอข้าเลยหนีกลับมาหาไฉจิ้ว ทหารชิงไม่มีน้ำใจข้าพูดตั้งนานถึงยอมให้พบท่าน เขาจะไม่ยอมให้ข้าพบท่านกับไฉจิว พวกท่านเจอไฉจิ้วเขาเป็นไงบ้าง เขาถูกทำร้ายหรือเปล่าฮะตอนนี้เขาไอมาก หมอไปหลังตรวจให้เขา เขาติดเชื้อวัณโรค หมอไปหลังถามเขา ถึงรู้ว่าเขาหาท่านไม่เจอ เขาไปตามหาท่าน ที่บ้านกักกันชาวบ้านที่เป็นโรคระบาด เขาจึงติดเชื้อโรค เอาไปหลัง พวกเจ้าออกไปได้แล้ว ผู้ยินซีขอพระเจ้าคุ้มครองพวกเราต้องไปแล้ว ผู้หญิงสิรักษาตัวด้วย ทั้งเป่าฉีราชสำนักมีคำสั่ง ตัดหัวคนที่คิดกบฏ ข้าอยากขอเจอไฉจิ๋ว ไม่มีกฎข้อนี้ ถ้าเจ้าไม่อยากถูกลงโทษ ก็รีบยอมรับผิดซะ ข้าจะไปเจอไฉจิ๋ว ทั้งเป่าฉี ถ้าไม่ให้ข้าเจอไฉจิ๋วยังไงข้าก็ไม่ลงชื่อ เจ้า จะลงโทษข้ายังไงก็เชิญ ได้ข้ายอมให้เจ้าไปเจอไฉจิว ลงชื่อ ไฉจิ๋ว ผู้ยินซี เจ้า อย่าเข้ามา จะเป็นไงบ้าง เจ็บมากไหม ไม่ไม่เจ็บ หมอไปล้าง ให้กินยาฝรั่ง กินแล้วดีขึ้น
แต่ยาฝรั่งก็มีข้อเสียหลังกินแล้วจะเวียนหัว ไฉจิ๋วไม่ต้องห่วงนะ หมอไปหลังต้องรักษาเจ้าหายแน่ ข้าไม่เป็นห่วงหรอกเมื่อกี้จิตใจของข้ากำลังสับสน ข้าคิดหลายเรื่อง เราจะไม่ตายที่นี่ ถ้าท่านจะตาย ก็หลังจากนี้หลายสิบปีตายในบ้านตัวเอง มีลูกของปี้เจิ้งกับเสียวอูนั่งอยู่รอบเตียงรอส่งท่าน ส่วนข้าจะไปตายที่บ้านเกิด ถึงข้าจะไม่ใช่คนร่ำรวย ไม่มีงานศพใหญ่โตแต่พี่น้องเพื่อนบ้านคงจัดงานศพให้ข้า ขอบคุณที่ข้าขนข้าวสารไปฝากพวกเขาผู้หญิงซีอย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้ โลกใบนี้ล้วนเป็นไปได้ ข้าคิดว่าไหถังไปเทียนจิน ชาตินี้คงไม่เจอกัน ไม่คิดว่า พอข้าตื่นขึ้นมา เห็นนางยืนอยู่ตรงนั้น ขี้บ่นเหมือนเดิม พูดไม่ยอมหยุด บอกข้าว่าใช้จิวใส่เสื้อให้หนาๆใช้จิวอย่าลืมกินยาเอาหยิบสิเดิมทีข้าคิดว่าจะเจอท่านที่ลานประหาร คิดไม่ถึง ตอนนี้ข้าได้คุยกับท่านอย่างมีความสุข ไฉจิ๋ว ไฉจิ๋ว หันกลับมามองหน้าข้าได้ไหม ไฉจิ๋ว ข้าต้องไปแล้ว รักษาตัวด้วย บ้านเจียง ท่านแม่ ข้าสืบรู้แล้ว ราชสำนักส่งอ๋องโมวกเหล็กไปรบที่หนานทง หนานทงเหรอ ทำไมบังเอิญจัง ตอนนี้หนานทงวุ่นวายมาก ใครจะไปส่งหนังสือคำร้อง10,000 คนให้ท่านอ๋อง ถึงส่งไปถึงมือท่านก็ไม่ว่างมาช่วยเราหรอก ไม่มีทางเลือก ยังไงเราก็ต้องลอง พี่เจิ้ง ตอนนี้หนานทงอันตรายมากนะ พี่รอง คิดให้ดีๆมันอันตรายนะ นอกจากท่านอ๋องแล้ว ไม่มีใครช่วยแม่สีกับชายจิ๋วได้ ข้าจะระวังตัว ปีเจิง ท่านแม่อย่าห้ามข้า ข้าต้องเสี่ยง แม่สีดีกับข้า ข้าจะไปสำนักคุ้มภัย จ้างผู้คุ้มภัย พรุ่งนี้บ่ายจะออกเดินทาง อามิน ช่วยข้าเก็บเสื้อผ้า แม่ปีเจิง แม่ชิวมิน มีอะไรเหรอ เออท่านวางใจจะให้ปีเจิงเป็นหนานทงเหรอ ใช่ว่าเราจะเห็นแก่ตัว ตอนนี้อาหมินตั้งท้อง ข้าคิดว่าไม่ควรให้ปีเจิงไปเสี่ยง แม่ชิวมิน ข้าเองก็คิดแบบนั้น แต่เขายืนยันจะไปให้ได้ ถ้าเราไม่ให้เขาไป ก็มีวิธีเดียว มีวิธีเหรอ คุณชายลอง ที่สำนักคุ้มภัยไม่มีใครกล้ารับงาน ที่หนานทงอันตรายมาก เอางี้
ร้อยการรบสงบก่อน เราค่อยไปหนานทง เจ้าไม่ต้องพูด ข้าตัดสินใจแล้ว พี่เจิ้งมาพอดีเลย แม่ทั้งสองหายตัวไป เป็นไปได้ยังไง เขาก็ไม่รู้ตื่นมาก็ไม่เห็นพวกนางแล้ว พี่เจิ้งหาอะไรเหรอ หามีดกับรองเท้า หามีดกับรองเท้าทำไมอะ ท่านแม่เอามีดกับรองเท้าไปแล้ว นางต้องไปที่หนานทง เจ้ากวงตามมา ครับ พี่เจิ้ง เท่าแกเห็นผู้หญิง2 คนผ่านมาทางนี้บ้างไหม รูปร่างยังไงเหรอ คนหนึ่งผอมๆตัวเล็กๆ ส่วนอีกคนหนึ่งตัวสูงใหญ่ พูดเสียงดังมาก ใช่ใช่เขา2 คนมานั่งพักที่นี่ นางมาเมื่อไหร่ วันนี้เมื่อตอนเช้า คุณชายรอครับ เดินทางไปนานคงตามไม่ทัน ท่านอ๋อง ข้าขอร้อง ท่านช่วยชีวิตเป่าฉีด้วย ไม่ใช่แค่ความต้องการของเราคนบ้านเจียง แต่เป็นความต้องการของชาวอูซีนับหมื่นคน ท่านอ๋อง ท่านช่วยหูหยินสีด้วย ไม่ต้องพูดแล้วเปาฉีเป็นคนยังไงข้ารู้จักดีแต่ข้าช่วยไม่ได้ เพราะอะไรคะนางเป็นนักโทษราชสำนัก ท่านยังช่วยได้ทำไมครั้งนี้ช่วยไม่ได้ ข้าแพ้สงครามหลายครั้งองค์ไทเฮาไม่เชื่อใจข้าศัตรูราชสำนักก็ต่อต้านข้าไม่เหลือความเป็นองค์หมวกเหล็กตอนนี้ข้ากลายเป็นหมาตกน้ ท่านอ๋อง ท่านช่วยไม่ได้จริง ๆ เหรอ ำช่วยไม่ได้แสงไฟระเบิดเต็มท้องฟ้าเจ้ามาขอให้ข้าช่วยไม่ได้จริงๆขอโทษจริงๆนะข้าสั่งลูกน้องให้ปกป้องพวกเจ้าเดินทางปลอดภัย ท่านอ๋อง ทุกคนหมอบลง แม่ชิวผินบอกเร็วแม่ชิวหมินหนีเร็ว ไปเร็ว แต่เท้าหลินนักโทษมาแล้วครับ ผู้หญิงสี่ได้ข่าวว่าเจ้าเป็นไข้ ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม เรียกข้ามาทำไม คืออย่างนี้ คนที่อูซีขอร้องข้าให้ข้าปล่อยเจ้าไปอยู่กับครอบครัว3 วัน ถึงเจ้ามีโทษประหาร ซึ่งตอนนี้ต้องรอคำสั่งจากทางศาล แต่ว่าที่ผ่านมานั้น เจ้าเคยทำความดี ตอนนี้ข้าเมตตาต่อเจ้า ให้เจ้าไปอยู่กับครอบครัว3 วัน แต่เจ้าอย่าคิดหนีเด็ดขาด พวกเฒ่าแก่เฉินเอาชีวิตทั้งครอบครัวมาประกันให้เจ้า แล้วชายจิ๋วล่ะ ใช้จิวข้าปล่อยไปแล้ว3 วันเหมือนกัน เขาป่วยหนักมาก ให้เขาไปให้หมอไปหลังตรวจเผื่อเขามีอะไรที่ยังไม่ได้ทำก็จะได้ไปท ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ข้าจะกลับ ำพานางลงไป ครับแต่เท้า รอลุ้นเดี๋ยวก็มาเนี่ยแล้วมาแล้ว ผู้หญินสี ผู้หญิงสิผู้หญิงสิเป็นไงบ้างคะผู้หญิงสิคงลำบากมาก เรามารับท่านกลับบ้าน ใช่แล้วหินสี ใช่ ท่านจะต้องไม่เป็นไรนะ ผู้หญิงสี่ท่านช่วยชีวิตพวกเราเอาไว้พวกเราจะไม่ยอมให้ท่านเป็นอะไรหรอก ใช่แล้ว เราจะปกป้อง ใช่เราจะปกป้องท่านผู้หญิน ขอบ สี คุณทุกคน ผู้หญิงสี่ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไร ที่ท่านได้ออกมา ต้องขอบคุณพวกเฒ่าแก่เฉิน พวกเขายื่นคำขาดจะไม่ค้าขายในอู่ซีหากทางการไม่ปล่อยท่านภายใน3 วัน ขอบคุณเท่าแก่เฉิน ขอบคุณมาก ไม่เป็น นี่ ไร ไม่ต้องพูดแล้ว เรากลับกันเถอะ ระวังนะ ค่อยๆค่อยๆผู้หญิงค่อย ระวังนะคะ ๆค่อยๆนะ ผู้หญิงสี่พวกเราทั้งอู่ซีเขียนหนังสือลงชื่อ 10,000 คนขอให้ศาลปล่อยท่านออกมา ดูสิ คนทั้งอู่ซีมาช่วยกันลง ท่า ชื่ น อ ดูได้เลย ดูสิ ได้เท้าหลินใต้เท้าทุกท่าน
ข้าเป็นบัณฑิตจนเป็นตัวแทนคนทั้งอูซีทำเรื่องลงลายมือ10,000 คน หลายปีก่อนที่บ้านข้าไม่กินน้ำข้าวก็กินหัวมัน เพราะข้าวสารของอูซีมีแต่แพงขึ้นไม่เคยลดลง ชาวบ้านอดอยากเหตุผลเพราะพรรคดำเก็บค่าขนส่งแพงไม่มีใครกล้าคัดค้านแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งกล้าเดินออกมาสู้กับคนที่ดุร้าย 3,000 กว่าคนของพรรคดำพยายามสู้พยายามเจรจาทำให้ชาวบ้านมีปัญญาซื้อข้าวสารมาหุงกินเมื่อ2 ปีก่อนอูซีเกิดภัยพิบัติแมลงเป็นครั้งที่หนักกว่าทุกๆ ครั้งผู้หญิงคนนี้ก็มาช่วยแก้ปัญหาแนวทางแน่วแน่ตัดสินใจเด็ดขาดให้เก็บเกี่ยวล่วงหน้าทำให้พวกเราทั้งอูซีพ้นภัยมาได้ปีนี้โจรหอกยาวบุกเข้าเมืองผู้หญิงคนนี้ควรเก็บเงินของตัวเองแล้วหนีไปแต่นางทำเพื่อพวกเรายอมใส่หมวกราชการของโจรหอกยาวนางไม่รู้หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของโจรหอกยาวจะผิดกฎหมายวินาทีนั้นใจของผู้หญิงคนนี้ก็พร้อมจะตายเพื่อชาวบ้านผู้หญิงคนนี้ควรจะตายไหมถ้าต้องตายก็ควรจะเป็นข้าที่ตายก่อนถ้าไม่มีนางข้าคงอดตายถ้าไม่มีนางคนทั้งอูซีคงจะอดตายผู้หญิงสี่ถึงแล้วค่ะ งานศพ ที่บ้านเกิดเรื่องอะไรขึ้นฮะใครเหรอ ใครเหรอฮะ ผู้หญิงสี่ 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 ผู้หญิงสี่ผู้หญิงสี่มาสี่พี่สามพี่สามพวกเจ้ามัวทำอะไรกันอยู่เขาเพิ่งจะถูกขังได้ไม่นานบ้านก็เกิดเรื่องแบบนี้ ที่ผ่านมาพี่สามสุขภาพดีมาตลอดเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ เพราะอะไร ข้ากับแม่ปีเติงไปที่หนานทงไปหาอ๋องหมวกเหล็ก พวกเราเจอเขา เขาบอกว่าเขาช่วยเราไม่ได้ ระหว่างทางที่กลับ ทุกคนปอบลง โจรหอกยาว แม่ชิวมิน รอบโจมตีทหารชิงลูกปืนลูกระเบิดตกบนฟ้าถล่มแม่ปีเจิงจับมือข้าพยายามวิ่งหนีพวกเราคิดว่าหนีได้แล้วแต่สุดท้าย แม่ชิวมิน ระเบิดลูกสุดท้ายตกมาโดนนางคนดีแม่ปีเจิงแม่ปีเจิงเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง แม่ปีเจิงไม่นะฉันต้องไม่ตาย พี่สามพี่สามทำไมเจ้าทำแบบนี้ทำไมถึงเอาชีวิตไปเสี่ยง ผลงานทุกคนขอรบกวนเวลาเดี๋ยวข้ามีเรื่องมาแจ้ง ผู้หญิงคนนั้นจะโดนตัดหัวปี้เจิ้งไว้ทุกข์ยังมาทำงานไม่ได้ข้าจึงมารับหน้าที่แทน ชิ่งฟงเหนียนมีเท่าแก่ใหม่ข้าขอแนะนำให้รู้จัก
ท่านนี้น้องชายใต้เท้าหลิน ท่านนี้น้องชายหุยหยินใต้เท้าหลิน เมื่อก่อนค้าขายที่เมืองหลวง ข้ากับท่านแม่ตัดสินใจ เชิญร่วมการค้าที่ชิ่งฟงเหนียน2 ท่านร่วมการค้าละ30ซึ่งเมื่อก่อนชิ่งฟงเหนียนจะมีปัญหาเรื่องการค้าขนส่งแพง ตอนนี้ไม่มีปัญหา ข้าตัดสินใจเชิญท่านลุงร่วมการค้าร่วม30ท่านลุงเป็นคนกันเอง ไม่มีการทะเลาะกัน สวัสดีทุกคน ทุกคนจะฟังเขาชิฟงเหนียนมีเท่าแก่คนเดียว คนที่มีสิทธิ์ถือกุญแจคือหูหยินสี ใช่แล้วผู้หญิงคนนั้นจะถูกตัดหัวแล้ว ถ้าไม่สีเกิดเรื่องข้าเป็นคนถือกุญแจห้องบัญชีข้าไม่ยอมให้คนนอก ให้คนเลวๆเข้ามาในชิงฟงเหนียน เจ้าฟังนะ ใครอยากกินข้าวชิ่งฟงเหนียน เรียกข้าเท่าแก่ใหญ่เท่าแก่รองเท่าแก่3เท่าแก่4เจ้ามานี่เรียกเท่าแก่รองเท่าแก่3เรียกเจ้าเรียกเท่าแก่รองเท่าแก่3ไม่เรียก นี่พวกเจ้าไม่กินข้าวชิ่งฟงเหนียนแล้วใช่ไหม ถ้าให้เรียกคนเลวว่าเท่าแก่ข้าขอยอมอดตาย ข้าก็ยอมอดตาย ข้าก็ยอมอดตาย ประชายรองผู้เราอย่าไปไหว้ศพผู้หญิง3ครับ ได้งั้นก็ไป พวกเจ้าถูกไล่ออกพรุ่งนี้ไม่ต้องมานี่ ท่านหลิน ท่านคงเห็นแล้ว เราลงเรือลำเดียวกันอย่าให้ชิ่งฟงเหนียนเกิดเรื่อง จะช่วยบอกพี่ชาย ให้คืนความยุติธรรมให้เราด้วย ประกาศคำสั่งก่อนตายชุดที่2ต้องทำตามคำสั่งก่อนตายชุดที่1ท่านไม่ต้องห่วงข้าจะไปแจ้งพี่ชาย รบกวนด้วย หมอไปเหรอบอกข้าตามตรง อาการป่วยของข้ามีหวังไหม พูดตรงๆตอนนี้ยังไม่มียารักษาวัณโรค หมอไปหลัง ข้าขอร้อง ช่วยพี่จิ๋วด้วยนะคะ น้องสามน้องสาม พี่รองอย่าเข้ามาใส่ผ้าปิดจมูกพี่รองเป็นไงบ้าง น้องสามข้าได้ข่าว เอาหมวกเหล็กมาอูซีเขาคงไม่ได้มาช่วยเจ้ากับหัวหยินสี เพราะอะไร เขาแพ้สงครามหลายครั้ง องค์ไทเฮาโกรธมากปลดเขาจากตำแหน่ง เขาเพียงผ่านมาจะเข้าไปเมืองหลวง เพื่อไปรับโทษ พี่จิ๋ว พี่จิ๋ว น้องสาม ให้เขานอนลง เดี๋ยวข้าไปเอาน้ำมาให้นะ พี่ชายจิ๋ว กินยานะ พี่ชายจิ๋ว น้องสาม พี่ชายจิ๋ว น้องสามจะไปไหนอะ พี่ชาย น้อง จิ๋ว สามจะไปไหน น้องสามนี่ ไปหาหูหยินสือ พี่ชายจิ๋ว ฟังข้าก่อน กลับไปพักผ่อนนะ ตอนนี้จะช่วยอะไรนางไม่ได้ ใช่ ปล่อยข้า น้องสามน้องสาม หน้าตาหูหยิน3สงบมากเอาฉีเสียใจไปเลย ขอบคุณค่ะ ท่านอ๋อง ข้าก็ไม่สบายใจ ผู้หญิง3ฝ่าดงระเบิด น้ำมือรายชื่อให้ข้าช่วย แต่ข้าก็ช่วยไม่ได้แถมนางยังเสียชีวิต ท่านอย่าโทษตัวเอง พวกเราเข้าใจค่ะ ท่านอ๋องมาแล้วคำนับท่านอ๋อง ขอบคุณครับท่านอ๋อง ตามสบาย ไม่ต้องมากพิธี แม็กซี่ลูกน้องเท่าแก่เฉินมีน้ำใจ อยากมาไหว้ศพท่านแม่ ขอบคุณในน้ำใจค่ะ ผู้หญิงสี่ถึงเวลาแล้วอ่ะท่านอ๋องช่างมีน้ำใจ ท่านก็มาด้วยผู้น้อยขอคำนับท่านอ๋อง ไม่ต้องมากพิธี ผู้หญิงสี่ครบ3 วันแล้ว เชิญเจ้ากลับไปเข้าคุก อาหาร เอาตัวไป ครับ ได้เท้าหลิน พี่สามจะฝังพรุ่งนี้ ขอให้ข้าได้ส่งนางครั้งสุดท้ายได้ไหม ให้เจ้ามาบ้าน3 วันถือว่าเมตตาแล้ว อย่าทำให้ข้าลำบากใจเลย
ฟังนะ ก่อนเจ้ากลับเข้าคุกช่วยเอากุญแจตาประทับและสมุดบัญชีให้คุณชายใหญ่ด้วย เพราะอะไร คนตายแล้ว เอาอะไรไปไม่ได้ เจ้าไม่ต้องโลภเอากุญแจห้องบัญชีไปด้วย ตอนนี้เจ้าใกล้ตายแล้วล่ะ ผู้หญิงสี่ตายแน่แต่ต้องหลังจากนี้หลายสิบปี มีลูกหลานเต็มบ้าน รอส่งนางครั้งสุดท้าย มีวาสนาอายุยืน ไอ้จิวเจ้ามาก็ดีแล้ว อาหารเอาตัวไป ช้าก่อนแต่เท้าหลินทำไมต้องจับข้าทำผิดอะไร ผู้หญิงสี่ทำผิดอะไร จังมันป่วยจนโง่พวกจังมันคิดกบฏเจ้าคนทรยศ ข้าแล้วเป็นกบฏพวกเรารับใช้ราชสำนัก สร้างผลงานใหญ่ให้ราชสำนักจะว่าข้ากบฏเจ้าเซ่ที่คิดกบฏพวกเจ้าเป็นหมาก่อกบฏเจ้ามันเป็นลูกอกตัญญูก่อกบฏ จังมันบ้า ไม่ยอมรับว่าเจ้าทรยศเหรอพี่รอง ทำอะไรกัน ทุกคนเห็นไหม โจรหอกยาว ผมเปียของเขาเป็นของปลอมก่อนโจรหอกยาวเข้าเมืองเขาตัดเปียของเขาทุกคนดูให้ดีของปลอมใช่ไหมจะเป็นลูกน้องโจรหอกยาว จะหุบปากนะ คนทรยศ โดนใช้จิวไป เจ้าทรยศยังกล้าจะฆ่าแล้วโจรหอกยาวอยู่นอกเมืองยังไม่ได้ทำอะไรจะพาครอบครัวรีบขนเงินทองหนีไปคนที่ก่อกบฏคือเจ้าเจ้าด้วยเป็นพี่น้องกับผู้บัญชาการโจรหอกยาวยังบอกว่ากางเกงหนึ่งตัวผลัดกันใส่เหลือเงินเล็กน้อยแบ่งกันใช้ยังไม่เข้าเมืองก็มอบตำแหน่งผู้นำฝึกทหารแต่เจ้ากลับก่อกบฏร่วมมือกันขายชาติ จะพูดแล้วไหล จะเคยทำไหมจะเคยทำจริงๆเท่าแก่ทุกท่านพวกท่านเป็นพยานเขาเคยทำไหม ใช่ ใช่ เขาเป็นหมาตัวหนึงที่อยู่หน้าผู้บัญชาการ เขามาฆ่าเราจ่ายค่าฝึกด้วยนะ จับลูกเมียข่มขู่พวกเรา จับตัวไปใครขัดขวางฆ่าให้หมดเลย อย่าเข้ามา อย่ามานะพวกสุนัขรับใช้น่าจับข้ากับผู้หญิงสี่พวกข้าได้รับคำสั่งรับสู้ด้วยชีวิตเสียเข้าทับเสือตอนนั้นพวกเจ้าอยู่ที่ไหนท่านอ๋องขอโทษที่บอกฐานะของพวกเราก่อนที่ท่านจะอนุญาตพวกสุนัขรับใช้ข้าไม่ใช่ข้ากับผู้หญิงสีเป็นสายลับราชวงศ์ชิงพวกเจ้าจะไม่ได้อูดไซข้าไม่ใช่ผู้หญิงสีเสี่ยงชีวิตไปฆ่าผู้บัญชาการอูดสีคงถูกโจรหอกยาวฆ่าตายหมดเผาทิ้งไปหมดแล้วผู้หญิงสีบอกพวกเขาผู้บัญชาการสารเลวมันตายยังไงก่อนจะตายเขาพูดอะไร ผู้บัญชาการคนนั้น บอกจะสู้กับราชวงศ์ชิงให้ถึงที่สุด สู้ไม่ได้ จะใช้วิธีเอาระเบิดฆ่าคนเผาให้หมด แย่งชิงให้หมด ไม่ให้เหลือ แม้แต่หญ้าต้นเดียว จากคนสารเลวนั่นถูกผู้หญิงสี่เอาปืนเล็งไปที่หัวของเขา โดยไม่มีทีท่าว่าจะหวันคลั่งเดียวกันทันทีถ้าพวกเจ้าไม่เชื่อ ก็ไปขุดศพผู้บัญชาการสารเลวขึ้นมาดูว่าที่หัวของเขาถูกยิงตายจริงใช่ไหม เจ็บใจจริงๆข้าทนไม่ไหวแล้วเอาดาบมาแต่จริงก็เข้ามาเลย ทำไมคิดฆ่าคนปิดปากเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ได้เลยเจะฆ่าข้าทำเพื่อราชสำนักข้าทำเพื่อทุกคนจนต้องติดโรคเจ้ารังเกียจข้าเหรอฮะ ไปจะรับชนะจากสำนัก ทุกคนจะไปเชื่อเขาข้าถูกพวกโจรหอกยาวจับ ให้ไปดูแลคนเป็นโรค เจ้ากำลังโกหกฐานะข้าถูกเปิดเผยข้าถูกจับไปขังกับคนที่เป็นโรคข้าไม่เคยเจอเจ้าทุกคนเคยได้ยินไหมเคยเห็นเขาดูแลคนเป็นโรคไหม ไม่เคยเห็นเลยอยู่ไหนมาไปหลัง เจ้านับถือพระเจ้า พูดโกหกไม่ได้ บอกมา ตอนเจ้าไปรักษาคนเป็นโรค เจ้าเคยเจอข้าใช่หรือเปล่า ไม่เคย
ข้าไม่เคยเจอเจ้าข้าเจอแต่ท่านไฉจิว เจ้ากล้าโกหกจะถูกพระเจ้าลงโทษแน่ พระเจ้าลงโทษคนเลวไม่ลงโทษคนนี้ เจะไปตายซะเถอะ เฮ้ย ทุกคนเงียบก่อนโอ้หยินสี่ใช้จิวปิดก่อน ถ้าพวกเจ้ารับคำสั่งจากท่านอ๋อง เป็นสายลับราชวงศ์ชิงทำไมวันที่ถูกจับ พวกเจ้าไม่พูด ทั้งยอมรับผิด ท่านอ๋องทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก เพราะอะไร เพราะอะไร แต่เท้าหลินคำถามของเจ้าให้ข้าตอบดีไหมข้ารับคำสั่งจากองค์ไทเฮาไม่ว่าจะเสียอะไรใช้วิธีอะไรข้าโจรหอกยาวให้หมดถ้าให้ใครเป็นสายลับต้องบอกเจ้าด้วยเหรอมีกฎบัญญัติไว้ไหมคืนนี้ข้าจะนอนตอนไหนต้องบอกเจ้าหรือเปล่าข้าจะเข้าห้องน้ำเมื่อไรต้องบอกเจ้าด้วยไหมข้าพอใจจะพูดเมื่อไรก็ได้ข้าเก็บเอาไว้มาพูดตอนนี้เพื่อล่อเสือออกจากถ้ำให้ทุกคนเห็นหน้าที่แท้จริงของปีศาจอย่างพวกเจ้า ท่านอ๋องปราดเปรื่องราชวงศ์ชิงจะเจริญผู้หญินสี่ไม่มีวันตาย ท่านอ๋องปราดเปรื่องท่านอ๋องปราดเปรื่องท่านอ๋องปราดเปรื่อง ท่านอ๋อง เจ้าสู้เมื่อก่อนไม่ได้ ควรเก็บแรงเก็บใจ ใช้ชีวิตสบายๆทำไมต้องสู้เพื่อคน2 คน อย่าพูดมากเลยให้เวลาเจ้า2 วันเขียนหนังสือส่งไปที่ศาลบอกว่า2 คนนั้นเป็นสายลับของข้าให้ยกเลิกการลงโทษ ท่านอ๋อง ขอโทษที่ปฏิเสธ ใครๆก็รู้ หลังจากเจ้ากลับเมืองหลวงก็คือคนว่างงาน ถ้ารู้ว่าข้าจะเป็นคนว่างงาน แต่ข้ายังทำเรื่องนี้ทำให้ถึงที่สุดอูฐที่ผอมตายก็ยังใหญ่กว่าม้าเจ้าเคยได้ยินไหมแต่เท้าจึงกัวฟังเป็นลูกศิษย์ข้าแต่เท้าหลี่หงจางก็เป็นลูกศิษย์ของข้าคนที่อยู่รอบตัวข้าถ้าไม่ใช่ญาติของฮ่องเต้ก็เป็นขุนนางคนหนึ่งอยากให้ข้าเอาเรื่องของเจ้าไปบอกใครไหมบอกแต่เท้าจงถังดีไหมบอกแต่เท้าจึงกัวดีไหมหรือว่าจะบอกฮ่องเต้ชิง โอ้คือแบบ บอกได้เท้าหลี่หงจางเลย ตอนนี้ท่านอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ ไปทำการเลย世間什麼愛叫純潔？你今年花陣似紅蝴蝶，飽經挫折，傷口擋雨都不知會磨滅。世間什麼愛叫純潔？主宰絕望仍力竭，留守最尾一起，那不力竭。舉杯暢飲何必秀美，奏一闕曲傳千里。斜陽隨着清風，已悠悠泛。